วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลยิ่งนะผมเห็นว่าลูกหลานเราทั้งสองท่านเนี่ยมีความพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ให้สมบูรณ์ตลอดไปเพื่อเป็นเกียรติเป็นมงคลก็ได้จัดพิธีมากระสู่ขอในวันนี้ก็อยากจะปรึกษาหารือว่าทางฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยยินดีที่จะมอบลูกหลานของท่านให้มาอยู่ในครอบครัวของเราเห็นเป็นประการใดหวังว่าคงได้รับอนุมัติอนุญาตด้วยความยินดีนะครับผมก็ขออนุญาตที่จะนะครับมอบตัวน้องเบลนะครับเข้าสู่พิธีมั่นตามประเพณีต่อไปแล้วก็ฝากฝังน้องเบลสู่ครอบครัวของเจ้าบ่าวด้วยแล้วขอให้ทุกคนทั้งสองคนจะได้สร้างครอบครัวนะครับเราก็ได้เห็นเขารักกันตลอดไปครับยินดีครับ I've rejected affection for years and years Now I have it and damn it it's kind of weird He tells me I'm pretty Don't know how to respond I tell him that he's pretty too Can I say that? Don't have a clue With every passing moment I surprise myself I'm scared of flies I'm scared of guys Someone please help Cause I think I'm falling in love this timeทั้งสองท่านเนี่ยก็ถูกสมัครรักใคร่กันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วด้วยความสุขความของความรักและความพร้อมทั้งในด้านคุณวุฒิวัยวุฒิและอาชีพการงานความพร้อมต่างๆแล้วเนี่ยจึงเป็นที่มาของการตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ I've lost all control of my heartbeat now Got caught in a romance with him somehow I still feel a shock through every bone When I hear an I love you Cause now I've got someone to lose The first one to ever like me back I'm seconds away from a heart attack ความรักของเราสองคนนะครับแรกเริ่มจากความเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยแหละครับจนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็พัฒนาเป็นแบบว่ามันขาดกันไม่ได้อะครับของมาต้องคู่กันหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ มันก็มันเป็นเรื่องฟิลลิ่งอะครับคนไม่มีความรักคงไม่เข้าใจครับผม ปีแรกเนี่ยไม่มีอะไรให้เลยหรอเขาบอกว่าโอเคเขาก็เลยกดดอกไม้ต่อหน้าเลยแล้วก็มาส่งโอ้โหเซอร์ไพรส์สุดๆค่ะนั่นแหละค่ะอันนั้นคือของขวัญชิ้นแรกเลยค่ะอ๋อชิ้นแรกที่เจ้าสาวซื้อให้หลายอย่างมากเลยครับก็ส่วนมากก็เป็นพวกแบบกระเป๋าตังค์ของแบรนด์เนมครับเพราะปกติไม่ค่อยใช้ของแบรนด์เนมครับแฟนก็แบบจะซื้อให้ก็ดีครับไม่ต้องซื้อเองครับเพื่อเป็นมง
คลและเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวนะครับรวบรวมจิตใจเพื่อเป็นสิ่งอำนวยอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวให้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จคิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาและมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับชัยชัยชัยคู่บ่าวสาวจงเจริญ